ครับอันนี้ให้ชมนะครับว่าการทำงานของเครื่องกั้นถนนนะฮะเป็นยังไงนะครับคือไม่กลัวตายกันเลยเนาะ อันนี้ขนาดผมยืนถ่ายคลิปอยู่นะเนี่ยอ่ะสนุกสนานกันเชียวนะครับนี่คือสัญญาณกั้นถนนนะครับของเครื่องกั้นถนนชนิดอัตโนมัตินะครับก็จะมีสัญญาณกั้นนะครับครบสมบูรณ์ทั้งไฟทั้งเสียงทั้งคานกั้นลงมาแต่ก็จะมีนี่แหละนะครับตามที่เห็นในภาพเลยนะฮะก็เป็นเส้นเงี้ยนะครับพอเวลาถูกรถไฟชนมาก็เรียกร้องโอ้ไม่รู้จะพูดยังไงดีปล.จะเปิดหวีดสัญญาณนะครับเตือนก่อนผ่านนะครับ